เชื่อว่าทุกครอบครัวคงเคยประสบปัญหาหรืออาจจะกำลังประสบปัญหานี้อยู่คือลูกๆไม่นอนหลับสักทีเรียกได้ว่าหลับแป๊บเดียวก็ตื่นอีกแล้วกว่าจะนอนได้แต่ละครั้งใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวซึ่งการนอนหลับที่ดีคืออะไรโดยทั่วไปตามการแพทย์การนอนหลับที่ดีคือตั้งแต่ 6-8 ชั่วโมงขึ้นไปซึ่งการนอนหลับที่ดีของเด็กๆคือการนอนหลับเป็นเวลาหลับสบายและตื่นตรงเวลาสำหรับสาเหตุที่ลูกไม่ยอมนอนแบบยาวๆเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นเด็กๆแยกกลางวันกลางคืนไม่ออกการพาลูกเข้านอนแบบผิดวิธีและบรรยากาศของห้องนอนที่ไม่เหมาะสมวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีจะมานำเสนอเคล็ดลับวิธีฝึกลูกนอนหลับเป็นเวลามาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแรกนั้นคือช่วงเวลาก่อนนอนสำคัญมากหากคุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกนอน2 ทุ่มก็ควรที่จะให้ทำกิจกรรมให้เสร็จตอน1 ทุ่มครึ่งเพื่อเตรียมตัวเข้านอนโดยอาจจะมีการเปิดไฟเพื่อให้รู้ว่าถึงเวลานอนแล้วเป็นแสงส้มๆสลัวๆจะช่วยให้มีจิตใจที่สงบและกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งเมลาโทนินที่ทำให้รู้สึกง่วงได้ทำกิจวัตรต่างๆให้เป็นสเต็ปอย่างการทำกิจกรรมต่างๆก่อนนอนเช่นอ่านนิทานจบได้เวลานอนโดยต้องเป็นเวลาและเป็นไปตามแบบเดิมก็จะช่วยให้ลูกรู้ว่าช่วงเวลาไหนควรทำอะไรและถึงเวลานอนก็จะทราบและนอนได้อย่างเป็นเวลาแถมนอนหลับยาวแบบหายห่วงพยายามหลีกเลี่ยงเสียงที่ดังเพราะเด็กๆมักจะได้ยินเสียงขนาดที่เรียกว่าเสียงเล็กๆน้อยๆก็ตื่นกันแล้วดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะพยายามลดเสียงเท่าที่จะทำได้เช่นเสียงทีวีเสียงเพลงก็จะช่วยให้การนอนของลูกน้อยอบอุ่นและอุ่นใจได้มากขึ้นก็เป็นการฝึกลูกนอนหลับได้อีก1 วิธีเลยปลุกลูกทุกเช้าในเวลาเดิมเช่นปลุกตอน 7 โมงเช้าเพื่อให้ลูกเตรียมตัวไปโรงเรียนให้ลูกรู้ว่าได้เวลาไปโรงเรียนแล้วยิ่งถ้าหากลูกมีอาการอยากขอนอนหลับต่อหรือไม่อยากตื่นให้บอกกับลูกว่าเป็นเพราะเมื่อคืนนอนดึกทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอดังนั้นถ้าไม่อยากอ่อนเพลียก็จะต้องรีบนอนไวๆเพื่อให้ร่างกายสดชื่นพ่อแม่ต้องร่วมด้วยช่วยกันในใจก็อยากให้เด็กๆนอนไวแต่พ่อแม่ยังคงนั่งเล่นมือถือหรือคอมพิวเตอร์อยู่หรือดูซีรีส์อยู่จะให้ลูกนอนหลับกันได้อย่างไรเพราะมีทั้งเสียงแสงดังนั้นพ่อแม่ต้องบอกกับตัวเองว่าเราต้องนอนพร้อมลูกหรือให้เขานอนหลับไปเสียก่อนค่อยมาทำกิจกรรมของเราได้แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังอาจจะแยกห้องออกมาเพื่อไม่ให้ไปรบกวนลูกที่นอนหลับอยู่ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับการฝึกลูกนอนหลับเป็นเวลาที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ